ฝนตกค่ะเพื่อนๆ อันนี้ตอนเที่ยงนะคะเที่ยงครึ่งเที่ยงกว่าๆค่ะตกแรงเลยนี่เพิ่งเริ่มตกนะคะเพื่อนๆพื้นยังไม่เปียกดีดูเม็ดใหญ่มากเลยค่ะฝนก็แรงลมก็แรงค่ะนะคะตกตอนเที่ยงก็จบเลยลูกค้าไม่ออกนะคะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศช่วงเช้าไปจนถึงตอนบ่ายตอนเย็นกันดีกว่าว่าวันนี้ยอดขายเราเป็นยังไงบ้างในวันที่ฝนตกแรงๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆไปดูกันเลยค่ะอย่างนี้แหละคนเราอ่ะขายดีไม่ดีเราไม่รู้แต่เราทำให้มันดูดีไว้ก่อนอะอากาศหน้านอนไหมล่ะโอ้ยเมื่อวานนี้ส่งลูกมาอะพัดลมชิวๆผมผ้าโอ้กำลังดีกลางคืนได้นอนสบายหน่อยอากาศแล้วลูกพี่นี่ร้องจนอยู่ป .1 ป .2ก็ยังร้องอยู่เลยอีกก่อนครูยอมเลยอันนี้อยู่ป .1 อันนี้อยู่ป .2 ป .3 แล้วไม่ได้ขาดไรเนาะเป็นชายเวทหมดแล้วฉันใช้แบบมืดแล้วอยู่ในเมื่อวานมาซื้อโจ๊กอยู่นะหรือว่ามันหยุดกันโจ๊กว่ามันมาซื้อโจ๊กอยู่นะแต่เมื่อวานนะป้าก็ไม่เห็นวันนี้ก็ไม่เห็นไปต่อภาษีมาม อไซค์ ในรอบกี่ปีวะตั้งแต่ลูกเด็กๆอ่ะค่าปรับก็15 ปีแล้วอ่ะไม่เคยขี่รถออกถนนใหญ่เสียค่าปรับไหมเสียไม่ได้ไปต่อสอ
วนใหญ่ลุงพรแกอยู่ลุงพรแกจะเป็นคนไปต่อให้ไงอันนี้ลุงเราไม่อยู่แล้วเราต้องไปเองในรถไปนะขี่รถมอไซค์ออกถนน บางทีมันไม่อร่อยดินี่ก็เหมือนกันกินเลยกินอยู่อย่างเดียวกินอยู่อย่างนั้นนะ มันชอบนะ กินจนกินไม่เบื่อเลยเพราะว่าถ้าเปลี่ยนอย่างอื่นปุ๊บมันไม่อร่อยแล้วมันจะหงุดหงิดน้ำมดดำอย่างไรมดดำน้อยเลยเนาะ มันขึ้นรถเก่งด้วยนะจอดรถ ขึ้นแล้วเอาออกยากซะด้วยนะถ้าอากาศฝนๆทั้งหน่อยมดดำน้อยมดจะไม่มีรถมาแก มันมีงานแล้วไม่ค่อยเห็นความสำคัญตรงไหนเลยมาเด้อเวลามาแต่เช้าก็ไม่มีถังจะใส่ ขายยำมาทำซุ้มขายยำ อะไรก็ได้นู่น อยู่หน้าวัดก็คือเปิดร้านเหล้าต้องด่าก่อน อ๋อไอ้พวกที่มันไอ้นั่นแหละมันก็จะจริงๆเลยคนทั่วไปไม่เป็นไรหรอกแต่มันก็ไม่คืออย่างว่านี่เอาง่ายๆอ่ะใช้คำว่าคือดีกว่ามันก็ไม่คืออย่างว่าเลยไข่ยำไข่อะไรยำอะเจ๊องค์แกยังมาขายของให้นักเรียนเลยเจ๊องค์ที่แกขายน้ำเต้าหู้น่ะเย็นแกยังมาขายของให้นักเรียนแทนในเจนเลยเด็กน้อยบางคนพ่อแม่เขาไม่ได้มีเงิน20-30มาให้มันกินเยอะ ไข่มุกค่ะเพื่อนๆต้มไข่มุกเสร็จแล้ววันนี้นะคะไข่มุกเราต้มเองนะคะเพื่อนๆใส่น้ำเชื่อมก่อนค่ะต้มเยอะเราจะมีไข่มุกต้มมีไข่มุกบุกนะคะเพื่อนๆแต่บุกลูกค้าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะลูกค้าชอบกินไข่มุกต้มเขาบอกมันเหนียวๆหนึบๆดีเนี่ยนะคะเราจะต้มทุกเช้าค่ะเพื่อนๆวันนี้ให้ดูต้มไข่มุกเสร็จเรียบร้อยค่ะเห็นไม่ขาย2-3 วัน อาทิตย์5 วันโควิดติดโควิดทั้งบ้านก็เลยต้องหยุดเลยไม่กล้ากลับมาก่อนบอกว่า3-4 วันว่าจะมานะมันหายได้แหละแต่มันวินเนาะโควิดเนาะมันเป็นเหมือนมันเป็นรองอ่ะจะขึ้นไส้เดี๋ยวเวียนหัว2 เดือนนี่หยุดเฉพาะเกี่ยวกับโควิดนะลูกเป็นเราก็ต้องหยุด
เร็วจังเลยนักเรียน